วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแกะกล่องลองของใหม่วันนี้เรามากัน2คนครับมาไกลเลยครับวันนี้มาที่ไหนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายใช่นี่ออกมาแต่กี่โมงโอ้ยผมออกมาแต่ตีห้าเฮ้ยจริงเหรอบอกแฟนออกมาแต่ตีห้าแต่มาถึงนี่11 โมงแต่มาถึง11 โมงไอช่วงครึ่งชั่วโมงมันหายไปไหนวะโคราชของดีเยอะโคราชของดีอยู่อ๋อนี่มันขับไปโคราชมันก็ไปพิมายเนี่ยถูกครับโอ้โหแม่งใจรักมากโอกาสนี้หายากต้องรีบใช้ให้คุ้มวันนี้เราก็มาอยู่กับร้านของใครรู้ไหมคือคนนี้คือแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบนักสะสมแบบตัวยงเลยของแบบวันพีซเลยแบบโมเดลฟิกเกอร์นะครับตัวยงเลยพี่ออฟไงพี่ออฟนี่เรียกว่าระดับต้นๆเลยแหละเพราะว่าเยอะมากมีของเยอะมากครับที่สำคัญคือพี่ออฟจะโชว์คลังด้วยวันนี้ว่าคลังวันพีของพี่ออฟมีแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ากับร้านก็ไม่มีใช่ไหมร้านพี่ออฟเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมาร้านคอฟฟี่มีนะครับอยู่ที่อำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าในร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมาเชิญนะพลเรือเอกนี่คือพลเรือเอกนะครับพลเรือเอกเว้ยเวิร์กมากตัวเครื่องพาคีเลยนะครับใช่สองโดยที่ตู้นู้นเลยนะครับนี่แฮงไลท์ตู้นี้เลยครับถือว่าดีมากเลยละเอียดมากเลยนะครับนี่นะนี่ลาบุนก็มานะครับเด็กเห็นนี่คือจับผักมาเลยนะเนี่ยอย่าให้เด็กๆอย่าวางใกล้มือเด็กๆนะครับชอบตัวนี้สุดเว้ยชอบสายแบบน่ารักใช่ไหมสายแบบอนิเมะเนาะจริงๆน่ารักทุกตัวนะครับตัวละครแบบผู้หญิงของวันพีซเนี่ยนะครับนี่เว้ยน่ารักมากเลยผมว่าตัวนี้เลยผมชอบแนวเซ็กซี่นะเนี่ยโบอาแอนเขาไม่ชอบงูครับจะบ้าเลยจะบ้าเลยบ้าตัวคือแบบคลิปออกไปนี่คือผมน่าจะไม่รอดนะคลิปนี้ก็คือโดนแม่ด่าแล้วโดนเมียตบหัวดาวโง่ตัวนี้เองโรบี้จริงตอนจองไม่ทันครับแล้วก็ต้องมาซื้อย้อนหลังเอาด้วยแบบราคาที่สูงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับแต่ก็ต้องสู้ราคาครับด้วยงานที่ดีจริงๆของค่ายนี้เลยครับค่ายซูเมะครับมันโตเนี่ยเหรอนี่มันต่อนิดหน่อยครับไม่นิดมั้งครับไม่นิดนะไม่นิดนะเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสมารีวิวเนื้อตกบ้างนะครับไม่น่าจะมีชั้นนั้นต่อโอ้โหนี่ก็ใครเป็นแฟนนารูโตะก็นี่ครับของเอามาอธิบายหน่อยครับนารูโตะนี่มีตัวอะไรบ้างมีกาอาระนะครับเป็นคาเซคาเงะที่ใช้ทรายนะครับมีมาดาระนะครับอิทาจิเป็นพี่ชายของซาสึเกะนะครับมีโฮคาเงะรุ่นที่1ของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับตัวก็จะมีตัวเล็กแบบตั้งแซมกันด้วยนะครับนี่เป็นอาจารย์คาคาชิอันนี้ก็เป็นมาดาระอีกรูปแบบหนึ่งครับ8 หางนะครับคิลเลอร์บีนะครับนี่แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยนะเนี่ยตัวนี้มาก
อ๋อ นี่นารูโตะครับ เป็นตัวตอนแยกล่างใช้กระสุนวงจักรแล้วก็กระสุนวงจักรเนี่ยมีคุณสมบัติของธาตุลมด้วยก็จะมีตัวครับเล็กๆน้อยๆครับ อยู่ตรงนี้เลยก็สะสมมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนี่แหละครับ แล้วก็เริ่มค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามตลาดที่เราหาซื้อได้นะครับ แล้วก็ตามกำลังทรัพย์ของเรา ก็ไม่ได้แบบว่าซื้อทีเดียวหมด ค่อยๆพรีออเดอร์มาบางทีแบบพรีออเดอร์มา3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนกว่าจะมาแต่ละตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาดูโมเดลนะครับทั้งวันพีซทั้งแล้วก็นารูโตะแล้วก็โมเดลอื่นๆนะครับก็สามารถมาได้ที่ร้านคอฟฟี่มีนะครับอำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ยังมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับกาแฟก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับผมขอบคุณครับ 大丈夫そう前に進もうその涙雨のように青い海に返した時情熱がキラキラ光る熱い想い重ねたら無限大の風を呼ぶ วันนี้ได้ข่าวว่าเราจะมีมารีวิวตัวนึงใช่ไหม ใช่ครับ เป็นตัวที่เราบอกกันไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นผู้ใช้ผลพิศาจเกี่ยวกับความร้อนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเป็นตัวอะไร